ช่วงน้ำท่วมนะฮะแต่ถนนเส้นนี้ก็จะไปตำบลท่าพระน้ำท่วมแล้วก็ขับขี่สัญจรระวังกันด้วยนะฮะน้ำท่วมถนนลื่นพยายามลุยนะขับขี่ระวังกันด้วยนะฮะสวนกันไปสวนกันมาก็ชะลอให้กันด้วยเดี๋ยวอีกฝั่งจะโดนน้ำสาดเข้าไป